บ้านสร้างสรรค์สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่ฟ้าจะมาสอนวาดรูปตัวการ์ตูนแบบง่ายๆไปดูกันเลยค่ะวันนี้พี่ฟ้าจะมาสอนวาดรูปเต่านะคะ